เธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจเธออย่าเก็บเอาไว้ให้แฟนน้องมาอ่านเจอภาพถ่ายลายเส้นอย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาดกระแวงฉันไม่มีหรอกคำอวยพรไม่มีแม้คำวอนโชมบังอ่อนให้มันกินแน่อย่าได้กังวลคนจนที่กินข้าวแกงไปเถิดไปกินของแพงนอนนุ่นใบแดงให้มันสาใจภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพละเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตามันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตานี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดองค์พงาไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลงภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพละเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตานี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพงาไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง